แค่ตอนนั้นฉันต้องกินแม่ฉันต้องได้กินปลาแม่ฉันต้องได้กินปลาลูกฉันต้องได้กินปลาเฮีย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 พวกมึงทำอะไรกันเนี่ยนี่คือเพลงหนึ่งขวดครับเขาเรียกว่าเพลงหนึ่งขวดครับ1 ตัววันนี้น้ำหนัก4 ขีดครับจะเอาคนละกี่ตัวก็ได้ตัวละ300เราจะสุ่มแจกให้ครับการเร็วๆอยากแจกก็จริงแล้วสุ่มแจกเนี่ยแชร์แล้ว2 กลุ่มถ้าเป็น1แชร์นะฮะแล้วขอบคุณครับเป็นชื่อเขียนชื่อเล่นด้วยครับแจกไฟซีครับไฟซีที่หมักจากในเรือจากกี่เจ้าพามาแม่งไม่เหมือนเปรียบเทียบมานักตัวนะก็ไม่ไปหาใครมาเทียบก็ไม่มีใครเหมือนเราครับมันดูจะได้กินปลาปักหมุดปักหมุดเลยปักหมุดเลยทำไมครับผมได้คุณเอสนะครับคุณเอสครับคุณเอสแชร์แล้วไหมเช็คก่อนนะเช็คเลยครับเดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงครับคุณเอสแชร์ได้ยังอ่ะมันไม่โชว์แล้วเดี๋ยวนี้โอเคคุณเบนเอาไปเลยนึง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 แม่คุณเบนต้องได้กินปลาแม่คุณเบนต้องได้กินปลาแม่เบนต้องได้กินปลาแม่เบนต้องได้กินปลาแม่เบนต้องได้กินปลาโอเคครับคุณเบนเอาไปเลยนึงเอาไปเลยนึงใครอยากได้ไพรซีละ320 บาทตัวจับส่งฟรีใครที่น้ำหนักต่ำกว่า4 ขีดส่งเพิ่มมาอีก1ส่งเพิ่มมาอีก1ตัวหอแบบนี้นะหอเลยนะครับผมนะเสียบเลยครับมีไม่กี่ตัวแล้วกันนะเป็นประมาณ70 ตัวครับเอาคนละกี่ตัวก็ได้ครับตัวละ300 แต่ผมน้ำหนักเป็นต่ำกว่า4 ขีดนะครับส่งฟรีด้วยนะเพียงแชร์ตอนนั้นจะส่งฟรีแม่ฉันต้องได้กินปลาแม่ฉันต้องได้กินปลาลูกฉันต้องได้กินปลาเฮีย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 พวกมึงทำอะไรกันนี่คือเพลง1 ขวดครับเขาเรียกว่าเพลง1 ขวดครับ1 ตัววันนี้น้ำหนัก4 ขีดครับจะเอาคนละกี่ตัวก็ได้ตัวละ320 บาทด้วนจะต้องฟรีเนี่ยไฟซีที่หมักจากในเรือและที่แตกต่างคือไม่ได้ทำบนบกแน่นอนครับไฟซีนี้จะมีความหอมเนื้อหอมดีมากนะครับเนื้อหอมดีมากนะเราแบบนี้เอามาเจนะใส่ไปในพูดนะฮะมันต้องเข้าใจกันนะมานี่1 ตัวครับมด1 ตัวครับเพิ่ง1 ตัวครับคุณนิดา1 ตัวครับปาวินา1 ตัวครับจะเอาไปเรื่อยกันรายวันก่อนได้เลขบัญชีอยู่ด้านเราจะไปทักกับลูกค้าดิเพื่อป้องกันมิจฉาใครที่ทักไปหาท่านนะไม่ใช่โอนจากมาขึ้นนะไม่ใช่เลขบัญชีอยู่ด้านโอนเงินในขณะไลฟ์สดปลอดภัยดีเพื่อป้องกันมิจฉาใครที่ทักไปหาท่านนะไม่ใช่ใครโอนก่อนได้โอเคนะฮะเนี่ยอย่าไม่เค็มด้วยพรุ่งนี้ไม่เค็มด้วยไปนะมันต่อเราจะปรับกันนะลองหัวไม่ชัดหัวเราลูกค้า1 กิโล670 บาท1 กิโล300 ก็จะถูกเลย1 กิโล670 บาท1 กิโล370 บาทนี่คือกุ้งแห้งที่ถูกที่สุดในประเทศประเภทนี้ครับรีบซื้อกันครับการของปัญหาครับก็ซื้อได้การที่ซื้อประจำต้องซื้อได้ครับเสียบสูตรใครที่ได้ตักใครคนก่อนได้อยากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับแต่ว่ามันก็แค่เส้นหมี่แต่เมื่อคุณเติมลงไปครับนะฮะเราซื้อ100 กว่าบาทเองเลยฮะกลายเป็นบะหมี่ที่แพงขึ้นทันทีครับบะหมี่กึ่งที่แพงขึ้นทันทีครับดูครับเห็นไหมกำแพงขึ้นทันทีก่อนหน้าบะหมี่ยังไม่ฮะเนี่ยต้องมีกุ้งครับต้องมีกุ้งนะลูกค้าครับนี่คือเครื่องแกงที่ผมได้คิดสูตรขึ้นมาตอนนี้มีออยเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้ทำฉลากออกมาเนี่ยนะครับที่แกงกะทิ
กงกะทิแกงกะทิไหมอย่างนี้เหมือนกับพวกที่แกงส้มมีแกงส้มสุดผมเองกับทางผัดเป็ดนะครับเนี่ยครบตัวนี้ครับทุกอย่างทำขึ้นมาให้คุณง่ายที่สุดถ้าคุณจะแกงส้มนะอะไรนะซื้อปลาทูมาครึ่งกิโลนะครับแต่ถ้าคุณโอนตอนนี้โอนเดี๋ยวเอาไปเลยเอาไปเลย400เอาไปเลย450 บาทพอ3อย่างนี้450ครับ5อย่างนะมี1 2มีเครื่องขายเผ็ดด้วยขายนะฮะแต่ว่านี่เครื่องแกงที่เราคิดขึ้นมาอยากให้ลูกค้าลองเอาไปเลยดีกว่าลูกค้า5อย่างไปเลย450 บาทต้องฟรีเอาไปทั้งหมดที่ผมทำมาวันนี้ฮะมีออยเรียบร้อยแล้วครับแต่ไม่ได้ฉลากยังไม่ได้ออกมาเอาไปชิมดูก่อนขอทางออยผ่านเรียบร้อยหมดแล้วร้านทุกอย่างผ่านหมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะโอเคนะเอาไปเลยครับ5อย่างนี้450 บาทครับโอเคนะจบนะจบนะแกงตัวอย่างเดียวได้ไหมครับบังอันเดียวเหรอแกงอะไรวะNigga, why you babysitting? Only 2 or 3 shots. I'ma show you.